เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่สักยันต์สักวิชาที่ดูเหมือนว่าเป็นลายสักธรรมดาแต่จริงๆแล้วสิ่งที่แฝงอยู่ในลายสักแต่ละลายที่สักลงไปในตัวพร้อมกับคาถาอาคมที่กำกับลงไปนั้นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากถ้ามีเจอกับตัวก็คงไม่มีทางเชื่อเลยผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สักยันต์ลิงลมลงไปในตัวของเขาโดยคนที่สักให้เป็นตาของเขาเองและที่สำคัญตาของเขานั้นอยู่อย่างสมถะธรรมดาทุกคนในหมู่บ้านก็จะคิดว่าตาของเขานั้นเป็นแค่คนแก่ธรรมดาคนหนึ่งแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาได้รับจากตานั้นเป็นสิ่งที่มีปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับการสักลายสักยันต์ลงในตัวของคนมาเล่าให้ฟังครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาฟังกันเลยครับณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับชายป่าใหญ่เขตพรมแดนหมู่บ้านนี้มีประมาณ30กว่าหลังคาเรือนชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่ทำนาทำสวนและหาของป่าล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพกระท่อมปลายไร่หลังหนึ่งตากับหลานอยู่ด้วยกัน2 คนตาชื่อตาชุ่มหลานชื่อชนที่หมายถึงกระแทกนะครับ2ตาหลานอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังน้อยนี้มานานตั้งแต่พ่อแม่ของชนตายไปทั้งสองก็อยู่กันแบบค่อนข้างลำบากตอนนี้ชนอายุได้18ปีโตเป็นหนุ่มแล้วดังนั้นเรื่องหาอยู่หากินจึงดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเขาเลี้ยงตาของเขาด้วยการหาปูหาปลาปลูกผักทำนาที่มีพื้นที่ไม่มากนักแต่ก็พอที่จะทำให้ทั้งสองมีข้าวกินได้ตลอดทั้งปีฉันได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งจากตาวันนี้ฉันจะต้มส้มอร่อยๆให้ตากินชนพูดพร้อมกับยกปลาช่อนตัวโตอวดผู้เป็นตามองดูหลานชายผู้มีความกตัญญูคนนี้ด้วยความภาคภูมิใจเมื่อจัดการกับอาหารมื้อเย็นเสร็จตาก็เอ่ยขึ้นกับหลานชายว่าแกโตเป็นหนุ่มแล้วข้างขึ้นของเดือนหน้าตามีของจะให้ชนมองหน้าตาแล้วถามตาว่าอะไรหรือจ๊ะเดี๋ยวเองก็รู้เมื่อขึ้น5 ค่ำของเดือนต่อมาถึงเช้าของวันนั้นเองตาชุ่มก็ให้ชนไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดแล้วให้เข้าไปหาแกในห้องพระเมื่อชนเข้าไปที่ห้องพระซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นมุมหนึ่งของกระท่อมหลังเล็กๆของเขานั่นเองเขาเห็นตาชุ่มอยู่ในชุดขาวทั้งชุดซึ่งไม่บ่อยเลยที่เขาจะเห็นตาชุ่มอยู่ในชุดนี้ตาชุ่มให้ชนสวดมนต์ไหว้พระให้ยกขัน 5ที่เตรียมไว้ให้ตาชุ่มแล้วพูดว่าข้าขอรับสิ่งที่ตาชุ่มจะมอบให้ด้วยความเต็มใจซึ่งจริงๆแล้วชนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเมื่อพูดเสร็จตาชุ่มก็ให้หลานนอนคว่ำลงบนเสื่อที่ปูไว้แล้วบอกกับหลานไปว่าทนเจ็บหน่อยนะสิ่งที่ตาจะมอบให้ต่อไปนี้มันจะปกปักรักษาคุ้มกายเองได้ในยามคับขันและมีอันตรายเมื่อชนนอนคว่ำหน้าลงเขาก็สัมผัสถึงความเจ็บปวดที่กลางแผ่นหลังของเขาอยากจะร้องออกมาดังๆด้วยความเจ็บปวดแต่ตาชุ่มสอนว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายถ้าเจ็บไม่ถึงตายทนได้ก็ให้ทนเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงกับการเจ็บปวดเพราะเข็มสักทิ่มแทงลงไปที่แผ่นหลังของเขาแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อตาชุ่มสักไปได้สักพักตาชุ่มจะบริกรรมคาถาเสกเป่าไปที่แผ่นหลังของเขาตอนที่ตาชุ่มเสกเป่าคาถาลงไปที่แผ่นหลังของเขาทุกครั้งความเจ็บปวดจะหายไปเป็นปลิดทิ้งแถมชนยังรู้สึกถึงความเย็นซาบซ่านกำลังกายเหมือนเพิ่มขึ้นมาในทุกครั้งผ่านไป2 ชั่วโมงกว่าการสักยันต์ลงไปในแผ่นหลังของชนก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีตาชุ่มให้ชนลุกขึ้นและก้มกราบตาชุ่มไปทีหนึ่งแล้วตาชุ่มก็ให้ชนให้คำสัตย์ว่าจะเป็นคนดีช่วยเหลือทุกคนถ้าตัวเองช่วยได้ชนรับคำตาชุ่มก็ให้ชนลงไปแช่น้ำในโอ่งที่มีสมุนไพรมากมายลอยล่องส่งกลิ่นหอมเย็นๆอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้เมื่อขึ้นจากการแช่น้ำตาชุ่มก็บริกรรมเสกเป่าคาถาไปที่กระหม่อมและลายสักลิงลมของชน
ก็เป็นอันเสร็จพิธี ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเวลาที่ชนเข้าป่าหาของป่าหรือลงน้ำหาปูหาปลาเขาจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแถมเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความว่องไวขึ้นหาปูหาปลาได้เยอะกว่าปกติทำงานก็ไม่เหนื่อยทำให้ปลูกพืชผักได้มากกว่าปกติความเป็นอยู่ของสองตาหลานก็ดีขึ้นกว่าเมื่อแต่ก่อนมากตอนนี้ชนโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วดังนั้นเมื่อโตเป็นหนุ่มก็เริ่มอยากมีสาวๆมาเคียงคู่และชนก็มีหญิงสาวที่อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ชนกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่ก็คือเขายากจนเป็นเด็กกำพร้าแถมสาวที่เขาหลงรักก็เป็นลูกของคนที่มีฐานะร่ำรวยเพราะพ่อแม่ของเธอเปิดร้านขายของชำที่มีอยู่ร้านเดียวในหมู่บ้านนี้เย็นวันนี้ชนได้ปลาช่อนตัวโตๆมา 3-4 ตัวเขาจึงแบ่งปลาช่อนตัวโตที่สุดเพื่อที่จะเอาไปฝากภกาสาวที่เขาหมายปองเมื่อไปถึงร้านค้าเขาก็ยืนเก้ๆกังๆไม่กล้าเรียกไม่กล้าเข้าไปหาได้แต่ถือปลายืนก้มหน้าอยากจะเข้าไปหาอยากจะเอาปลาไปให้แต่ความมั่นใจของเขานั้นไม่มีเลยกลัวสาวเจ้าปฏิเสธกลัวเขาด่าว่าไม่เจียมตัวแล้วเขาจะทำอย่างไรขณะที่เขายืนลังเลอยู่หน้าร้านของภกานั้นเองเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงห้าวดุถามเขาด้วยเสียงอันดังว่าไอ้ชนแกมาทำอะไรวะข้าเห็นแกยืนอยู่หน้าร้านข้าตั้งนานแล้วนะมันคือเสียงของพ่อภกานั่นเองชนเงยหน้าขึ้นยิ้มแย่ๆแต่ก็ยังไม่ตอบว่าอะไรเพราะยังประหม่าและไม่กล้าจนพ่อของภกาถามขึ้นมาอีกเป็นคำรบสองเขาจึงยื่นปลาช่อนในมือให้พ่อของภกาแล้วก็พูดว่าฉันเอาปลามาฝากจ้ะเมื่อพ่อของภการับปลาช่อนตัวโตนั้นมาไอ้ชนก็หันหลังวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็วสร้างความประหลาดใจกับพ่อของภกาเป็นอันมากอะไรของมันวะพ่อของภกาพูดพร้อมกับสายหน้าไปมาเหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 รอบจนพ่อของภกาถามมันตรงๆไปว่าเอ็งจะมาจีบลูกสาวของข้าใช่ไหมวะถึงได้เอาของมาฝากข้าบ่อยๆแบบนี้ชนถึงกับนิ่งอึ้งยิ้มแย่ๆพร้อมกับพยักหน้าน้อยๆอย่างไม่มั่นใจถ้าเอ็งอยากจีบลูกสาวข้าแต่ขี้คลาดแบบนี้คงจะสมหวังอยู่หรอกพ่อของภกาพูดชนมองหน้าผู้เฒ่าแล้วก็พูดอ้อมแอมขึ้นมาว่าพ่อเฒ่าไม่รังเกียจฉันหรือจ๊ะชนพูดขึ้นถ้าเองทำให้ลูกสาวของข้ารักได้ก็เป็นเรื่องของเองไม่เกี่ยวกับข้าพูดจบพ่อของภกาก็คว้าเอาปลาที่อยู่ในมือของชนเดินเข้าร้านค้าไปทันทีภกาที่แอบดูอยู่ทุกครั้งที่ชนมาแอบหัวเราะออกมาเบาๆอย่างพอใจจริงๆแล้วภกาแอบมองชนทุกครั้งที่เอาปลาเอาของมาฝากเพียงแต่ไม่เคยออกมาหาชนเลยได้แต่แอบดูภกาสาวน้อยวัย16 ปีหน้าตาสะสวยกริยามารยาทงามเป็นที่หมายตาของหนุ่มๆในหมู่บ้านไม่น้อยแต่ภกาก็แอบมีใจให้กับชนเหมือนกันด้วยชนเป็นหนุ่มน้อยขยันขันแข็งแม้ว่าฐานะทางบ้านจะไม่ค่อยดีแต่ทุกคนในหมู่บ้านก็รู้ว่าชนเป็นคนกตัญญูรู้คุณไม่เหลวไหลที่สำคัญหน้าตาก็คมเข้มใช้ได้เลยวันต่อมาขณะที่เขาเอาปลานิลตัวใหญ่เพื่อที่จะเอาไปฝากภกาเขาก็แอบคิดในใจตัวเองว่าวันนี้คงจะเจอพ่อเฒ่าอีกนั่นแหละเขาถอนหายใจแล้วก็ยังดีที่พ่อเฒ่าไม่กีดกันอย่างน้อยๆก็มีความหวังอยู่บ้างแม้มันจะน้อยนิดเลือนลางขณะที่เขาเดินก้มหน้าก้มตามาที่ร้านค้าของภกาเขาก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงใสๆหวานๆของสาวน้อยนางหนึ่งถามขึ้นว่าพี่ชนพี่จะไปไหนหรือจ๊ะเขาหยุดเดินในทันทีนั้นหันไปมองทางเสียงที่เขาได้ยินปลานิลที่เขาถือมาแทบจะหลุดมือร่วงหล่นลงพื้นเพราะคนที่ถามเขามานั่นคือภกานั่นเองชนเงยหน้าขึ้นมองภกาหน้าแดงก่ำด้วยความอายภกาชนพูดขึ้นพี่ถืออะไรมาภกาถามชนยกปลานิลตัวโตนั้นขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าปลานิลฉันเอามาฝากจ้ะภกายิ้มแล้วก็รับปลานิลนั้นไปยกขึ้นดูพร้อมพูดว่า
ขอบใจจ้ะปากากับชนยืนคุยกันอยู่นานแต่ทั้งสองหารู้ไม่ว่ามีสายตาหลายคู่แอบมองทั้งสองอยู่คุยกันอยู่ครู่ทั้งสองก็แยกย้ายเพราะว่าปากาได้เวลาทำกับข้าวกับปลาแล้วชนก็ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ตาเหมือนกันขณะที่ชนเดินกลับบ้านหนทางที่ผ่านเป็นป่าเปลี่ยวก็มีกลุ่มหนุ่มชะกัน5 คนเดินออกมาขวางทางทั้ง5 คนจ้องมองชนที่เดินมาตามทางนั้นไม่ลดสายตาเมื่อชนมองเห็นก็พยายามจะเดินเลี่ยงแต่ว่าชายหนุ่มทั้ง5เหมือนจะขวางไว้ไม่ให้ชนเดินผ่านไปได้คนหนึ่งในกลุ่มก็พูดว่าเอ็งพูดอะไรกับปากาวะชนมองหน้าคนพูดแต่ไม่ตอบอะไรเอาแต่จ้องหน้าคนที่พูดมานั้นมึงรู้ไหมไอ้กำพร้าพ่อแม่ปากากูจองแล้วถ้ามึงขืนมายุ่งกับปากาอีกมึงได้เจ็บตัวทุกวันอย่างแน่ๆพูดจบมันก็จ้องมองหน้าของชนด้วยสายตาแข็งกร้าวแต่ชนนั้นไม่ได้ตอบอะไรลูกพี่ไอ้นี่มันกวนดีวะชายหนุ่มในกลุ่มพูดขึ้นหน้าตามันก็กวนมาทามมากๆเราต้องจัดมันหน่อยไหมลูกพี่อีกคนพูดขึ้นพูดจบทั้ง5 คนก็เดินเรียงหน้าเข้าหาชนอย่างมุ่งร้ายเมื่อพวกมันเข้าไปได้ระยะคนหนึ่งในกลุ่มก็เงื้อกำปั้นหมายปลายคางชนทันทีแต่แปลกมากชนเหมือนมีความรวดเร็วเหลือเกินพวกมันทั้ง5ไม่ว่าจะชกจะต่อยเตะตียังไงก็ไม่โดนตัวของชนเลยแม้ปลายก้อยส่วนชนนั้นก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันเพราะเขาเหมือนว่าตัวเบาและมองเห็นการกระทำของคนทั้ง5ทั้งหมดเขาหลบได้ทุกหมัดทุกการกระทำเพียงแต่ชนไม่ได้ตอบโต้อะไรจนในที่สุดทั้ง5 หนุ่มก็หมดเรี่ยวแรงไปในที่สุดส่วนชนนั้นยืนมองทั้ง5 คนหอบแฮกๆอยู่ด้วยความแปลกประหลาดใจในความเร็วของตัวเองจนหนึ่งในกลุ่มของ5 คนนั้นถามขึ้นว่าข้าถามจริงๆแกมีของดีอะไรวะไอ้ชนคนที่ถามคือไอ้ปอลูกชายนายบ้านที่ในกลุ่มเรียกว่าลูกพี่นั่นเองเมื่อเจอคำถามไอ้ชนก็ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ก็ตอบไปว่าข้าว่าพวกแกอ่อนด้อยมากกว่าพูดจบชนก็เดินหลบกลับบ้านไปเพราะจะมืดแล้วยังไม่ได้ทำกับข้าวกับปลาให้ตาชุ่มเลยเมื่อหาข้าวปลาให้ตาชุ่มได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วชนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ตาฟังเมื่อตาได้ยินก็หัวเราะแล้วก็ตอบไปว่าลิงลมที่ข้าสักให้เองไม่ใช่ธรรมดาถ้าหมายที่จะทำร้ายศัตรูหรือต่อสู้จะไม่มีทางเพลียงพล้ำง่ายๆพละกำลังก็จะมีเยอะความรวดเร็วดังสายลมเลยล่ะไอ้หลานชายเอ้ยดีนะที่เองไม่ได้ตอบโต้ไปไม่งั้นพวกนั้นได้หยอดข้าวต้มพูดจบตาก็หัวเราะด้วยความพอใจวันต่อมาชนก็ไปหาปากาอีกขากลับกลุ่มของไอ้ปอลูกนายบ้านก็มาดักชนอีกรอบคราวนี้พวกมันมีไม้คมแฝกติดมือเป็นอาวุธมาด้วยทั้ง5 คนไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งเข้าหวดไม้ใส่ชนทันที2 คนที่เข้าหวดไม้ใส่ชนหลบได้อย่างสบายแต่ปอที่รอโอกาสอยู่ด้านหลังของชนหวดไม้คมแฝกนั้นเข้าที่กลางกระหม่อมของชนอย่างแรงเสียงดังโพะทุกคนคิดว่าจะต้องได้เห็นเลือดของชนพุ่งกระฉูดออกมาอย่างแน่นอนผลปรากฏว่าชนหยุดชะงักลงตาเหลือกแข็งกร้าวดูน่ากลัวยิ่งนักหัวที่โดนไม้ตีกระแทกอย่างแรงนั้นเหมือนไม่เป็นผลไม่มีแผลไม่มีร่องรอยใดๆไม่มีเลือดไหลออกมาให้เห็นเลยชนเอามือจับหมับเข้าที่ไม้คมแฝกของปอกระชากทีเดียวไม้หลุดติดมือชนออกมาทันทีปอถึงกับเซถลาหัวขมำลงพื้นเสียงดังพลักทุกคนที่มองเห็นอยู่ในอาการตกตะลึงเพราะตอนนี้ชนเดินเข้าหาทุกคนเหมือนหุ่นผีไม่ว่าใครจะฟาดไม้เข้าใส่ชนก็สามารถกระชากไม้คมแฝกเหล่านั้นจนหลุดจากมือของทุกคนจนโยนไม้ที่กระชากมาได้ทิ้งไปข้างทางแล้วเดินย่าง3 ขุมเข้าหาทุกคนไม่ว่าพวกมันจะพยายามหนีหรือสู้ก็ไม่มีทางสู้หรือหนีชนได้เลยเพราะตอนนี้ชนนั้นรวดเร็วมากๆไม่นานทุกคนก็หมอบกระแตมือกุมท้องกุมหัวร้องโอดโอยพร้อมกับพูดออกมาเหมือนกันว่ายอมแล้วกูยอมแล้วเย็นวันหนึ่งขณะที่ชนไปหาปากาตามปกติของเขานั่นเองเมื่อมาถึงบ้านของปากาป
ปรากฏว่าร้านรวงเงียบผิดปกติชนเดินเข้าไปในร้านก็ไม่พบเจอใครเขายืนอยู่หน้าร้านครู่หนึ่งและกำลังจะเดินกลับบ้านเพราะคิดว่าปากาและพ่ออาจจะไม่อยู่แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าจากไปนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือแต่ร้องแบบลำบากเหมือนโดนปิดปากไว้เขาตั้งใจฟังก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนอู้อี้อู้อี้อยู่เขาจึงถือวิสาสะเข้าไปในบ้านพอพ้นฉากไม้ไผ่กำบังหน้าร้านเข้าไปเขาก็รู้สึกหูดับเพราะเสียงปังปังรู้สึกเจ็บแปรบขึ้นที่หน้าอกอย่างแรงเขาก็เดินหงายหลังออกมาหลังกระแทกพื้นอย่างแรงความรู้สึกของชนตอนนั้นเหมือนจะสิ้นสติแต่ไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วกระโดดเข้าหาคนที่ทำให้เขาต้องล้มหลังกระแทกพื้นเขาก็ชากปืนในมือของไอ้หนุ่มปิดหน้าปิดตานั้นจนปืนติดมือของชนออกมาพร้อมกับมือซ้ายของชนก็กระแทกเข้าที่หน้าของไอ้คนนั้นหงายหลังหลับไปกลางอากาศชนเห็นชายปิดหน้าอีก2 คนยืนเอาปืนจ่อหัวของพ่อปากาและปากาก็โดนจับล็อกคออยู่แต่พวกมันทั้ง2 คนยังไม่ได้ทำอะไรก็เป็นอันลงไปนอนจูบพื้นของบ้านปากานับ10ไม่ตื่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความประหลาดใจให้พ่อของปากากับปากาเป็นยิ่งนักเพราะทั้ง2เห็นชนนั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วยังกับเงาผีที่สำคัญพวกเขาเห็นว่าชนนั้นโดนปืนเข้าที่กลางหน้าอกไปแล้วพวกเขายังคิดว่าชนคงไม่รอดแน่ๆแต่ว่าไงคนที่ไม่รอดกลับเป็นคนยิงไปได้เหตุการณ์วันนั้นสร้างความฮือฮาให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเพราะว่าวันนั้นมีโจรป่า3 คนเข้ามาปล้นที่ร้านของปากาแต่ชนเข้ามาช่วยไว้ได้แถมโดนยิงยังไม่เป็นไรทุกคนถามถ่ายชนว่ามีของดีอะไรจนในที่สุดชนก็เล่าให้ชาวบ้านทุกคนฟังว่าตนเองนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากยันลิงลมที่ตาชุ่มสักให้คราวนี้ความลำบากมาถึงตาชุ่มเลยครับเพราะมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่รวมถึงสาวๆที่สนใจพระเวทอาคมหลงไหลในลายสักมาขอเป็นศิษย์ตาชุ่มไม่ขาดสายจนตาชุ่มนั้นไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนและพ่อของปากาก็ให้ตาชุ่มไปสู่ขอปากาให้กับไอ้ชนมันพ่อของปากาให้ผูกข้อต่อแขนกันแบบธรรมดาก็ได้ขอแต่ให้ดูแลปากาลูกสาวของแกให้ดีและให้ตาชุ่มกับชนย้ายเข้ามาที่บ้านหลังใหญ่ของแกซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายของชำประจำหมู่บ้านแต่กลายเป็นสำนักลิงลมของตาชุ่มที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายและชนก็กลายเป็นผู้สืบทอดต่อจากตาชุ่มในการต่อมาเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าโหผู้เฒ่าตอนนี้สำนักนั้นยังมีอยู่ไหมครับอยู่ที่ไหนผมจะไปขอเป็นศิษย์บ้างผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็หัวเราะพร้อมกับตอบว่ายังมีอยู่แต่หมู่บ้านที่ว่านั้นอยู่ห่างไกลจากที่นี่มากๆแล้วผู้เฒ่าก็หัวเราะออกมาด้วยความชอบใจผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็คิดในใจไปว่าสิ่งเร้นลับในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นแม้ว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นไปไม่ได้แต่เราอาจจะคิดผิดไปใครจะไปรู้คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าสนุกๆแปลกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ